ไม่พอใจมาติดต่อสุดจะในความรักของสมนก็เป็นนักศึกษาลูกปอกามาแต่ก่อนและนี้มีทุนนอนเสียมากมายราตรีไม่ตัดใจแต่เจ้าหรือไม่เอาก็ยังไม่แน่เพราะรักแต่ยังไม่รู้ฟ้าแน่ว่าผู้ไหนแล้วแต่โชคชะตามันจะพาไปละนี่คิดไปในกราตีเจ้าแม่ตั้งปฏิบัติมีใจฟ้องบอกว่าตัวน้องพูดไม่ถูกนี่คุณดาตรีครับวันนี้คุณรู้หรือเปล่าครับคุณดาตรีว่าเป็นวันที่ผมมีความสุขใจมากทีเดียวและก็อยากจะคุยกับคุณได้มันนานแสนนานโชคดีที่คุณหลวงบิดาของคุณได้ออกไปธุรกิจข้างนอกคุณดาตรีครับเมื่อผมได้อยู่ใกล้ๆคุณแบบนี้ผมสบายใจมากทีเดียวคุณรู้ไหมครับว่าตอนที่ผมอยู่ในห้องเรียนน่ะผมยังคิดถึงคุณดีครับคุณดาตรีแม้แต่จะทานอาหารที่ครับยังคิดถึงคุณยามจะนอนทั้งที่หลับสิครับคุณดาตรีผมยังฝันถึงคุณอยู่เสมอชีวิตของผมน่ากลัวจะขาดคุณไม่ได้กันแล้วหรอครับคุณดาตรีครับคุณและผมต่างคนต่างมีจิตใจสมัยใหม่กันแล้วทีนี้ผมจะพูดอะไรกับคุณดาตรีสักอย่างแต่คุณดาตรีจะต้องให้อภัยในคำพูดของผมด้วยนะครับนี่คุณมาดนคุณจะพูดก็พูดสิคะดาตรีจะให้อภัยในคำพูดของคุณมาดนทุกอย่างจริงหรือครับค่ะคือผมจะบอกคุณว่าผมรักคุณมากสิครับคุณดาตรีคือผมจะขอแต่งงานกับคุณนี่คุณจะว่าไงหรือครับเพราะผมรักคุณจริงๆครับคุณดาตรีชีวิตของผมถ้าได้อยู่ใกล้คุณแบบนี้ชีวิตจะต้องมีความสุขไปตลอดชีวิตทีเดียวแต่ถ้าขาดคุณนะคงจะไม่มีความหมายหรอกคุณตกลงแต่งงานกับผมไหมครับคุณดาตรีตอบให้ผมชื่นใจสินี่คุณมาดน การแต่งงานนี่คุณจะรีบร้อนทำไมคะทำไมเหรอครับเพราะคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณกำลังศึกษาแล้วเรียนอยู่และดาตรีก็กำลังศึกษาแล้วเรียนอยู่ทีนี้ถ้าเราแต่งงานสิก่อนอนาคตด้วยความมุ่งหมายของเรานะคงจะไม่สำเร็จหรอกค่ะมันไม่แปลกหรอกครับคุณดาตรีเราทำสัญญากันก็ยังได้ว่าเราแต่งงานแล้วเราจะไม่อยู่ร่วมกันจนกว่าเราทั้งสองฝ่ายเรียนสำเร็จแต่ฉันไม่เคยเห็นโคตัวไหนที่ไม่กินหญ้าค่ะถูกไหมคะถูกสิครับคุณดาตรีแต่ก็ถูกไม่หมดหรอกธรรมดาสัตว์มันมีอารมณ์ร้ายแรงมันไม่มีหนทางระบายแต่มนุษย์เรามันมีหนทางระบายตั้งหลายทางสิครับคุณดาตรีผมรู้นะที่คุณตอบผมไม่เต็มปากเต็มคำก็เพราะว่าผมรู้ว่าคุณกำลังรักอยู่กับหมวดวิชัยหรือติดต่ออยู่กับหมวดวิชัยจริงหรือเปล่าบอกผมสินี่คุณมาดนที่คุณคิดหรือคุณพูดนะมันถูกทุกอย่างค่ะระหว่างราตรีกับหมวดวิชัยรักกันมากแต่คุณมาดนจะต้องเข้าใจซะด้วยว่าราตรีกับหมวดวิชัยนะรักกันเสมอกับพี่และน้องค่ะไม่ได้รักกันแบบชู้สาวที่คุณคิดหรอกถ้าคุณจะแต่งงานกับราตรีก็ได้ค่ะแต่คุณจะพูดกับราตรีไม่ถูกหรอกจะต้องไปพูดกับพ่อสิถ้าพ่อตกลงใจราตรีแต่งงานราตรีก็จะแต่งกับคุณค่ะแต่ถ้าหากว่าพ่อไม่ตกลงราตรีก็จะแต่งกับคุณไม่ได้เพราะราตรีจะอยู่เป็นลูกที่ดีของพ่อถ้างั้นตกลงดีกับคุณราตรีผมจะรีบกลับไปบ้านที่ไปร้องเรียนต่อพ่อของผมไม่มาติดต่อของพ่อของคุณเพราะระหว่างพ่อของผมกับพ่อของคุณนะก็ดีกันมากและภายในไม่กี่วันเราจะต้องได้แต่งงานกันแน่คุณกับผมมาคู่ควรกันแล้วด้วยกับคุณราตรีต่างคนต่างไม่มีแม่เพราะต่างคนต่างกำพร้าแม่แต่ผมจะขอร้องอะไรคุณอีกสักอย่างก็ร้องอะไรกันว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคุณเลิกติดต่อกับหมวดพี่ชัยได้แล้วเพราะผมไม่ไว้ใจหมวดคนนี้ผมรู้ดีว่าเขารักคุณอยู่ถ้าเขามาหาคุณเนี่ยคุณพูดเพียงคำเดียวว่าคุณมีคู่รักแล้วและคู่รักของคุณขี้หึงเสียด้วยที่ผมขอร้องแบบนี้ไม่ใช่ผมจะเอาเปรียบคุณนะครับคุณราตรีเพราะผมรักผมจริงๆผมรักคุณจริงๆทำให้ผมได้ไหมเมื่อคุณมาดนขอร้องราตรียินดีที่จะทำง่ายค่ะพอดีหมวดพี่ชัยก็มาแล้วฉันนึกไม่ผิดว่าหมวดคนนี้มันจะต้องมาหาคุณอยู่เสมอคุณจะต้องปฏิบัติอย่างที่ผมขอร้องนี่ครับคุณราตรีค่ะโอ้โหคุณราตรีคุณหลวงท่านไปไหนผมต้องการที่จะมาพบปะกับคุณหลวงและธุระกับคุณหลวงเล็กน้อย
นี่คุณชื่อไงที่มานั่งคุยอยู่กับมุนตรีเนี่ยผมจำคุณได้กับซ้ายกับขวาอาจจะเจอคุณมาแล้วที่ไหนก็ได้ชื่อยังไงมันก็ไม่เกี่ยวถึงใครหรอกถ้าต้องการจะรู้จักเราก็ได้เราจะแนะนำให้รู้จักว่าเราเองคือนายมานนท์ลูกชายเศรษฐีกำพลพ่อค้าใหญ่บ้านหมาการคุณระแวงสงสัยอะไรในตัวของผมที่คุณมาถามซักไส้ชื่อผมแบบนี้อ่ะไม่หรอกเราถามเพื่อหวังดีต่างหากบิ่งชิบหายไอ้หมอนี้นี่คุณนาทีคุณหลวงท่านไปไหนผมต้องการที่จะพบกับคุณหลวงอ่ะก็จะไม่รู้ว่าพ่อไปไหนค่ะทำไมที่คุณจะต้องไม่รู้ว่าพ่อของคุณไปไหนเพราะฉันมีภาระยุ่งฉันไม่ได้อยู่ดูแลพ่อจึงไม่รู้ว่าพ่อไปไหนค่ะคุณนาทีคุณนี่พูดเก่งขึ้นทุกวันใช่ไหมคุณไม่น่าจะเอาคำพูดคำนี้มาใช้กับผมหรอกไม่รู้ว่าพ่อของคุณไปไหนคุณมีภาระยุ่งคุณไม่ได้อยู่ดูแลพ่อจึงไม่รู้ว่าพ่อไปไหนทำไมที่คุณจะต้องพูดกับผมแบบนี้เดี๋ยวกับคุณนาทีผมเสียใจด้วยเมื่อคุณใช้วาจาพูดกับผมแบบนี้ท่านผู้หมวดทำใจน้อยไปได้อยู่ให้มันสมกับเด็กมันเรียกผู้หมวดบ้างสิผู้หญิงพูดแค่นี้น้อยใจเสียใจมองผู้หญิงเป็นคนใจต่ำไปซะแล้วสมั้งถ้าหมวดไม่พอใจหมวดเสียใจอะไรก็ไปเสียพ้นที่เพราะสถานที่นี้ไม่ใช่สถานที่โรงน้ำชากาแฟที่จะต้อนรับคนทุกหน้าออกไปซะดิอยากจะซ้อมให้หมอนี่ชิบหายหมูอย่าเลยครับท่านผู้หมวดเชื่อผมเถอะไอ้สัตว์โลกเรามันอยู่กันแบบนี้ลูกไอ้พวกนายทุนในลูกไอ้คนรวยเนี่ยมันเบ่งชิบหายแต่เราไปซ้อมไปต่อยดีไม่ดีก็มีเรื่องนะครับท่านผู้หมวดมีเรื่องถูกออกลำบากหมวดไม่เป็นไงผมที่ลูกหลายคนสงสารผมเถอะผม58นะครับท่านผู้หมวดยัง2 ปีผมประคับประคองให้กินบำเหน็จบำนาญดีกว่าอย่าไปยุ่งมันเลยครับท่านผู้หมวดที่ดีกว่าครับท่านผู้หมวดไปเถอะอย่าไปยุ่งกับมันเลยแต่ฉันเกลียดหน้ามันในโมอย่าเลยครับท่านผู้หมวดแต่เราไปซ้อมไปต่อยมันมีเรื่องนะและประชาชนก็จะพูดกันว่าเจ้าหน้าที่ดังแกประชาชนมันทำยากกับเจ้าหน้าที่เราแต่มันไม่คิดสิว่าไอ้ประชาชนบางคนมันเบ่งชิบหายเชื่อผมผู้หญิงไม่รักก็เลยไปดิครับท่านผู้หมวดก็ไม่สนเราก็เราอย่าไปสนเขาเลยครับเชื่อผมเถอะผู้หญิงเยอะไม่ได้มีคนเดียวแต่บนราตรีหรอกเป็นนายร้อยมันท่านผู้หมวดผู้หญิงที่จะแบมือก็มารับเป็นคุณนายก็ท่านผู้หมวดมีเยอะไปดีกว่าครับท่านผู้หมวดไปเถอะไปก็ไปหมู่ลาก่อนนะคุณราตรีเจอกันใหม่โอกาสหน้าคุณราตรีทำได้ดีมากพูดไปเพียงคำเดียวเท่านั้นหมวดพิชัยคนน้อยใจไปหลายวันคงจะไม่มาหาคุณหรอกเมื่อคุณมาโดนขอร้องจำเป็นจะต้องทำง่ายดังนั้นผมจะรีบกลับก่อนนะครับคุณราตรีผมจะไปกลับไปบ้านไปร้องเรียนต่อพ่อมาติดต่อกับพ่อของคุณค่ะอยากจะชวนคุณราตรีไปทานอาหารกันข้างนอกแต่ราตรีไม่ว่างหรอกค่ะโอกาสหน้าเด็กกับคุณราตรีถ้ามีเวลาว่างผมจะพาคุณราตรีไปดูหนังด้วยกันราตรีว่างราตรีไม่รังเกียจหรอกค่ะลาก่อนนะครับค่ะก็เจอกันใหม่เด็กกับคุณราตรีแล้วใจจากไปอย่างหน้าใหญ่นี่เธออยากจะร้องน้องจะบอกลาเบาลูว่าราตรีนู้เธอยังรักหมวดปีนักเตอยึดสมมาปักกายกองสายตาจะตั้งน้ำหน้าสราตรี
ใจและเสียใจมนราตรีมากที่หล่นมาทำเป็นนางใจสองหมดจึงคิดได้ว่านี่แหละน้ำใจของผู้หญิงเมื่อยังหลงรูปชูโฉมเอาความแน่นอนไม่ได้หรอกมันตรงกันแล้วตามคำพระกันว่าศัตรีคือศัตรูหมวดคิดได้แต่ก็ยังตัดไม่ได้เพราะความสัมพันธ์มันสร้างสรรค์กันมานานจึงทำให้หมวดลืมคำเตือนของท่านผู้กองไปแล้วในวันนั้นหมวดต้องเอาสุราก็มาเป็นสิ่งปลอบใจเพื่อต้องการที่ให้มันลืมบนราตรีเสียไม่ได้ศรีกำพลก็กำลังปรึกษากันที่จะไปมั่นที่ดาสาวของคุณหลวงกำพลให้กับเจ้ามาดุลลูกชายผู้ใหญ่จันนายเด็กนั่งเมานั่งกินกันอย่างอิ่มใจทีเดียวนิทานก็เราจะขอสรุปให้มันทันใจของท่านผู้ชมไปเถอะบ้างหลังจากนายมาดลศึกษากำมลดาตรีแล้วนับประมาณได้20 วันพอดีนายกำพลก็ได้ไปปรึกษาติดต่อขอมั่นบนดาตรีกับคุณหลวงกำพลคุณหลวงก็ไม่ขัดข้องเมื่อตกลงใจเศรษฐีกำพลต้องการจะนำเงินไปมั่น100,000 บาทการไปมั่นนี้ไม่ต้องการที่จะยกขันหมากรากไม้ไปหรอกเพียงแต่จะนำเงินไปมอบหมายกับคุณหลวงเท่านั้นเองก่อนที่จะจากบ้านไปทั้ง3 คนดื่มกินกันอย่างสนุกสนานทีเดียวยกนายกำพลคนรวยบ้านมากันว่ากันตะพานดันนักเลงคนเกรงกามเป็นปอกากินในเปี้ยวคำมีเงินกอง2 ล้านด้วยความคิดมีนายทุนมารวมบุญลงทุนกาพร้อมเงินซาหอบดอกก็ไม่ปิดรับซื้อข้าวยาพารามาต่อติดส่งสุขติดไปเมืองนอกออกจากใจมีกองเพื่อนเลื่อนลับมากับกองพวกผู้กองผู้กับจับไม่ได้ภาษาฆ่าการฆ่าพิษตาในการบ้านนายไม่เคยรู้ว่ากองพิษมันอยู่ในเวลานี้เลิกหน้าที่ตายออกให้เร็วนาทีออกให้เร็วดุดพบแก้วมรกตสีสับใสมนราตรีลูกฉันคนที่อุ่นใจไม่ว่าสักเท่าไรเราก็เต็มใจรักดุดการคาราคาเราตั้งไงพร้อมเหมือนมันเราเตรียมไว้ให้สักสัก1,000 บาทไม่ได้ค่าที่เรานับเป็นกองทุนมุ่งกลับมันเป็นเรื่องลับลึกอย่าจันเลยไปถูกขอที่ดาสาวของคุณหลวงกำธรให้กับเจ้ามาดลลูกชายของเราหลุดดังพบแก้วสารพัดนึกก็ว่าได้เพราะประการที่1คุณธรท่านเป็นคนรวยแล้วก็รวยดั้งรวยเดิมไปเสียด้วยทีนี้ก็จะตกมาจากเท่าไหร่แล้วเราจะไปกลัวอะไรเพราะเมื่อเขาแต่งงานกันแล้วทรัพย์สมบัติทุกอย่างมันจะต้องตกทอดมาเป็นของเจ้ามาดลลูกชายของเราเพียงคนเดียวใช่ดิเว้ย
ข้าเชื่อแล้วว่าน้ำมันสมองของแกเก่งความคิดของแกไม่มีใครสู้ได้หรอกก็จะตกทอดมาตั้งเท่าไหร่แล้วจะไปกลัวทำไมเพราะสมบัติทุกอย่างต่อไปในวันข้างหน้ามันจะต้องตกมาเป็นของเจ้ามนุษย์ลูกชายของแกเพียงคนเดียวใช่เนี่ยคนรวยแล้วรวยกันตายรวยกันชิบไม้แต่ยุ่งพลึกยังไม่รวยกันลูกคนรวยไปได้กับลูกคนมีกับรวยกันตายอยู่กันยากเลยนะนี่ทำทับเปลี่ยนกันมั่งว่าพอลูกคนรวยไปได้กับลูกคนจนมั่งพอได้อยู่ได้กินกันทักทีนี่ถ้าพอลูกคนจนไปได้กับลูกคนรวยแล้วปลาดูเจ้านินตาเย็นอย่าปักแต่งกันลูกก็แต่งตัวลูกคนจนเราต้องแต่งบันปลื้กับคนรวยไม่เอาแต่งบันปลื้กับไม่พอในลูกน้องรถนายกันแล้วก็ตำแหน่งยังรุ่งไปกับรถจางกุดดินจางแล้วมีรวยขึ้นโหนดท่านลูกกูคนหนึ่งตัวหัวปีตัวยิ่งปลำตรงให้ขึ้นโรงเรียนวันที่รุมได้เป็นครูทุกคนเพื่อนคนได้พูดว่านู้ไอ้ดิ๊กถึงลูกฐานกันลูกเจ้ามันได้เป็นครูรู้แล้วเปรตได้ด้วยได้แต่หมดทอดจ้องกายจับปรำปนไม่รู้กายเปรตได้แค่จับเอาบันถนจับเอาเตะพุ่งกันพุ่งปองนั่นตีกูเข้าใจว่าเป็นโรคกระไตป่าแหวหม้อตรวจหม้อว่าไม่ปลื้ในนี่ก็โรคตัวเก็บพุ่งได้พองนี้หลอกกินจำพวกไก่มันก็ไปหมากแรงถ้ายาบำรุงมารักษาป่ามากินอยู่ที่บ้านครบ10 เดือนความกายขวมตัวเกิดต้องมาเป็นเด็กกลามปนกายในยุ่งแต่หม้อก็ทำไม่ก่อยตันโลกคนจนเราเผื่อนไม่ไกลเกรงใจนี่ก็นี่ได้ดิวันนี้เป็นวันที่กูสบายใจมากนะดิแกต้องการจะดื่มเท่าไรก็ดื่มต่อไปสิพ่อแล้วเลยกินไรนักหน้าแล้วก็ว่าแล้ววิป้มปอกกล่าวกินเหล้าพ่อมึนไม่ใจเห็นว่าเหล้าไม่ถือเลยกินเอาเป็นเอาตายเราไม่ใจคนประเภทนั้นกลุ่มมุกไม่ใจขึ้นป้อมดีนี่บางคนเลยหายนี่พอกินเหล้าเผื่อนแกล้งเลยกลุ่มมุกขึ้นป้อมเผื่อนจ้องในถุงแก้วก็หมึกคว่ำก็แก้วตบจ้องตั้งแก้วก็หมึกคว่ำกลัวไม่ได้มาไหวกันโต๊ะพวกไม่กี่กลานี้ตั้งอยู่วันหนึ่งแต่ฉันคิดว่าดื่มกันแค่นี้พอแล้วมึงสงายเดี๋ยวคุณหลวงท่านจะรอคอยเราไปดื่มกันที่บ้านคุณหลวงอีกดีกว่าถ้าจะต้องจับประดาจัดไปต้อนรับเตรียมไปต้อนรับเราแน่ถ้างั้นเดินทางกันเดี๋ยวนี้ใช่ตกลงถ้างั้นเราเตรียมเงินไว้แล้ว100,000 บาทแล้วก็ใส่ถุงไว้เรียบร้อยการเดินทางไม่มีใครรู้ว่าเราออกเดินทางวันนี้เพราะการพาเงินแสนเดินทางเนี่ยมันมีอันตรายนายดิ๊กแกจะต้องถือเงินและแกจะต้องรับผิดชอบในเรื่องเงินเข้าใจไหมอย่าให้มันขาดจาก100,000 บาทผมพูดวันนั้นไม่ถูกและตัวนับผมไม่ใช่ในเล่อยู่กันไม่รู้กลับไม่กลับรับรองว่าครบที่นายดิ๊กไม่ขาดแม้แต่บาทเดียวกลับครบมันเลยว่าผมไม่ใช่แกเล่แต่ตื้อนี่แต่ที่นี่ปัญญาอีตายแล้วเวลาตื้อเงินนะกูตื้อทุกทีเชื่อไว้ละโจนอุกนะยิงกูนะยิงตำเปรตกูเลยกันอุกกับกูสัตว์ให้เท่านั้นเลยก็ไม่ใช่ต้องมัดกูถ้างั้นเดินทางเดี๋ยวนี้นายดิ๊กไปถือเงินรักษาเงินให้ปลอดภัยถือเงินเพื่อนเดินตัวนักแล้วให้กูวันนี้การดื่มสุรามาแต่ละนี่เพราะเราจะไปเตรียมกาไม่เงินใส่ตะไปได้ตามมือแง่ตีคิดมานานการกลางคลึกส่งตามนึกที่เราคิดติดต่อกันเด็กผู้ใหญ่เตรียมกาไม่ปืนใส่กระเป๋าดามนอก้าววัตีมีตะนังตามให้สุนติวไปด้วยกันยังไม่ตั้งจากบ้านมีเหตุการณ์บ้านมายกเสื้อใส่หนุ่ยแดงเสื้อใส่ดียกเสื้อใส่หนุ่ยแดงนี่ก็ต่อเสื้อใส่ดีว่าวันนี้ก็ไปมั่งในออสเตรเลียนายกำพลพอไปเสื้ออุทัยก็ซึ่งมาโดนปาตาที่หน้าบ้าน
อุทัยวางแผนการอยู่ตั้งนานที่จะปล้นเศรษฐีกำพลแต่วันนี้สายลับของเขาดีมากสายลับบอกเขาว่าวันนี้เศรษฐีกำพลจะต้องนำเงินแสนบาทไปมั่นที่ดาสาวของคุณหลวงกำพลให้กับเจ้ามาดลลูกชายเสืออุทัยเสือนุ้ยเสือเท่งเตรียมตัวพร้อมเมื่อเศรษฐีกำพลออกจากบ้านเสืออุทัยนำพวกจู่โจมก็ไปปล้นโดยที่เจ้าทรัพย์ไม่ทันรู้ตัวลุงปุ้ยและลุงเท่งเตรียมตัวให้พร้อมไอ้เศรษฐีกำพลมันออกจากบ้านแล้วจัดการปล้นมันแล้วก็ฆ่ามันเสียหมดตามฉันมาทำการปล้นเหลาแล้ววันนี้ไอ้เศรษฐีกำพลโอบาทนานเนี่ยเพื่อนไม่ได้เคยปล้นมันทีมันวางแผนแต่ไอ้ปล้นเพื่อนไอ้เจ้าเถงมาบุ๊กมาแล้วแล้วต้องยาววันนี้แล้ววันปล้นเอาจริงกันเลยวันอื่นๆเราปล้นเอาแต่ตับแต่วันนี้ต้องปล้นเอาตับต้องปล้นฆ่าเจ้าของตับปล้นแบบนี้ก็เรียกว่าปล้นแบบเที่ยวหัวเชื่อปุ๊บเศรษฐีกำพลและพวกทุกคนอย่าเพิ่งคิดต่อสู้เป็นอันขาดพวกเราได้ล้อมพวกแกไปหมดแล้วถ้าพวกแกคิดต่อสู้เราจะไม่รับรองความปลอดภัยในชีวิตของพวกแกและเศรษฐีกำพลแล้วกันเลยตั้งไงเราถูกต้นแล้วนายเด็กพาคนหนีแล้วอย่าไปสู้มันหนีแล้วนายเด็กตายแล้วนายเด็กเราถูกต้นแล้วพาคนหนีแล้วนายเด็กโอ้ร้อยแล้วอันอยู่แก่กล้วยเดินไปไหนไอ้เศรษฐีกำพลเหรออยากนำกูยิงให้ลุดขาหน้าหรือมึงโชว์หัวอะไรก่อนที่ทันทีวะดิผู้ใหญ่จันประชาชนแต่งตั้งแกขึ้นมาเพื่อจะให้ต่างหูต่างตาของประชาชนบำบัดทุกข์บรรลุทุกข์หรือเป็นหัวหน้าของประชาชนภายในหมู่บ้านผลสุดท้ายจะมาร่วมมือกับเศรษฐีกำพลคูที่ทุกบ้านของแกผู้ใหญ่อย่างแกจะขืนอยู่ต่อไปประชาชนคงจะมีความสุขขึ้นมาไม่ได้แกตายซะเถอะผู้ใหญ่จันเห็นว่าผู้ใหญ่จันมาร่วมมือกับเศรษฐีกำพลขูดรีดลูกบ้านของเขาเสืออุทัยเล็งกระสุนปืนไปที่เรือนร่างฝีมือที่แม่นยำเพราะฝึกฝนกระสุนตัดขั้วหัวใจของผู้ใหญ่ล้มควัดลงกับที่ก็ขาดใจตายไปทันทีโอ้ยายจันตายแล้วตัวตายวิ่งมาตัวรอดแต่กระสุนทั้ง3 กระบอกเล็งปากกระบอกปืนมาที่เรือนร่างของเศรษฐีกำพลเท่านั้นระยะทางมันไกลมาแล้วทำให้กระสุนพลาดเป้าหมายมาถูกที่ขาเศรษฐีกำพลล้มลงกับที่แล้วก็ลุกขึ้นวิ่งต่อไปโอ้ยสาวกูจะรู้แล้วไอ้เด็กช่วยเหลือกูด้วยเด็กเอ้ยตามไปได้ไว้เจ้าที่กับคนทุกข์สองยาวกูแล้วลุงนุ้ยลุงเท่งตามมันฆ่ามันได้หยุดอย่าเพิ่งกระดุกกระดิกขึ้นกระดุกกระเดือกทันทีพินหน้ามาทางนี้ใครคิดต่อสู้อีสู้
ไม่รู้ไหนไก่ทูนั่นแต่ว่าทูมึงอย่าลืมนะว่ากูมัดหลกพื้นเลยนะแต่ถึงมัดหลกพื้นมึงอย่าต้องยาวนี่ขออักนะมาทูไม่เบื่อเนอะปี๊บยิงเลยยิงเลยเลยยิงไม่ต้องวายปักพอจะตีกำพลยิงมันเลยยิงตำพลยิงกูว่าไรอยู่ตำคนไม่รู้ตำใบเลยเนี่ยเพื่อนเนอะแต่มึงอย่าลืมนะเพื่อนถ้ายิงกูตายโลกกูทิพว่าคนเตะบ้านกูออกปากไปเฉยๆก็ไอ้มดกันเลยเพื่อนเนอะเราตึงอยู่กับมันต้องตายแบบทรมานตายด้วยความอดอยากเพราะมันคว้าปากไว้กับกูต้องเป้เพื่อนเนอะถ้าพนันอย่าตำมันเลยแต่เอ้ยดูมันเมากันจังวันนี้นะกินกันจานนะอยู่กับคนรวยพอได้กินแล้วนะไอ้เจ้าที่กำปนมันเลี้ยงเหมือนนะอีไปได้กันแล้ววันนี้ไปเมากันจานฮะเจ้าที่กำปนก็ไปมันลูกเจ้าลูกปลายก็มันไปได้ที่ในเมืองโลกใครโลกคุณล่วงกันโดนมันให้ใครมันให้กับเจ้ามันดนลูกใจแกพาเอิญไปเท่าไรเอ้ยป้าไปแท้เอิญอยู่เกยใครฮะกูถามมาเอิญอยู่เกยใครอยู่เกยกูนี่ใจดูเอาที่มาปล้นก็เอาเอิญนั่นแหละไม่ส่งมาดิโอ้ทำไมใจเอิญกูในตุ้งนะเอิญแมนเลยนะเสียงก็ว่าเอิญกูก็ไม่แลที่ว่าเอิญไม่เอิญแกกเลยที่ไม่ใจเอิญหรอกกูทุบไปขอฮักตัวเดียวนี่นั่นเป็นเอิญนั่นเพื่อนเอ้ยอย่าเพื่อนตีขอฮักเจ้ามันเอิญจริงเพื่อนเอ้ยแต่จังเสียไม่รอยที่แดงเพื่อที่ดำหรอกไม่รอยกับที่แดงกันเลยท่านนี่กี่ก็จดจำกันนักหน้าบ่ไรอ่านโจนจำเดียวกันได้ลุยตายห้องแล้วนี่ทุกตำรวจใจมดนะเพื่อนนี่ต้นแฟนหนึ่งใจไม่มดแต่ก็ยังเป็นลานไงยังไม่พอใจอยู่เนาะไอ้กูก็ทักยุ่มกันนี่เพื่อนนะเพื่อนก็เบลูกเตือนร้านกินนี่เพื่อนนะในกระทู้ได้หลบลงนี่ก็ทักยุ่มดิเพื่อนนะให้มันทักยุ่มกันนี่แต่เงี้ยรู้มันโจนนี่แม่มันได้กันอย่างเงี้ยดูคนอยู่เลยมันพูดในดูอีตายกูก็นักยุ่มกันนี่เพื่อนนะยุ่มมาตั้งแต่อย่างมาแรงเราอีมากใจยุ่มกองเพื่อนตอนนี้ก็พอฮิตนึงฮิตเลยฮะตาพาพันเลยเปรตนั้นไหวเลยเพื่อนกันนั้นเอาไปเถอะใจดีนี่ต้องพูดยากแต่องใจเปล่าไม่ใจเล่นไม่เปิดเนื้อปลายหลุกใจนี่ถ้ารู้ว่ารู้ใจดีวันนี้ต่อไปในวันข้างหน้าเจ้าที่ไปเบอร์กันทิ้งต้องแทน3 แทนกูหวังแฟนในตู้ปลนเหลาแล้วกูก่อยก็ที่ยุ่มเพลินแล้วนะไม่มาเพลินมาแล้วบอกกับเจ้าที่กำพลกันบอกว่าเพื่อนบอกว่าอยากให้ยำกินเด้อใจเลยก้ามันใจไงก้าเจ้าที่กำพลนะเพื่อนมึงรู้ว่ากันเจ้าที่กำพลเป็นคนที่อุบาทไว้ไม่ได้จำไว้เถอะมาเป็นเจ้าที่น่าเลือดอย่างเงินอย่างทองออกให้ประชาชนยืมแล้วเอาเตะหน้าเตะต้วนกับประชาชนมาคำไว้เราคิดดอกจนก่อนควรพ้นทุตายเตะต่ำกินกับประชาชนในเจ้าที่กำพลมันจ้อมัดนี่คนเตะนักแผ่นดินมันมาการโดนเจ้าที่กำพลตายสู้ไม่มากสักหรือแผ่นดินนี้และประชาชนคงจะเจริญว่านี้เราต้องการที่จะกล้าเจ้าที่กำพลในใต้เผื่อต้องการจะเข้าสีต่ำกินของประชาชนกลับคืนอย่าให้ประชาชนอดอยากอยู่นี่มันไม่เมตตาสงสารกับผลมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยากเข้าใจไหมอ่ะเข้าใจเพื่อนเนอะถ้าใครมาตามว่าจนได้ผลบอกกันว่าเสื้อหนุ่ยเสื้อเสงเสื้อไทยใครบอกปนนั้นนะเพื่อนเราอยากดังนี้จนมันเราไม่ใช่โจรโอบาทเข้าใจไปเถอะกันนี่บางคนอุกเผื่อนปล้นเผื่อนแล้วแต่ออกใส่คนนั้นคนนี้พวกแกติดร่างโดยที่ไม่มีความพิษกันลุยมึงรู้ไหมเพราะความไม่เป็นธรรมแต่จนมันเมื่อเราไม่คิดปนนั้นข้าไอ้เจ้าที่กำพลตายวันนั้นเราจะเดินลอยนวลไปร่างแต่เมื่อเจ้าที่กำพลยังไม่ตายเราก็ยังไม่ออกตัวเข้าใจไหมเข้าใจเบื่อเนอะใครพลาดในเจ้าที่กำพลเจ้าหนุ่ยเจ้าเสียงเจ้าไทยใช้ได้
แล้วก็รีบไปแต่พอนอย่ากูทันโมโหกูช่วยปากวิวโอ้อย่ามาย่อปนั้นเบอร์เนอะฉันติดตามมันทั่วแต่ก็ไม่เจอไม่พบหรอกครับไม่เจอหรอกเสียบร้อยนู่นนุ่ยเก็บแหม่มหลกรุ่น30 ว่านัดยิงวันชาติสุขใจคุ้มค่ากับเวลาพักผ่อนท่ามกลางบรรยากาศพันไม้ดอกไม้ประดับสระน้ำน้อยใหญ่ที่นี่สิครับบ่อโพรีสอร์ทอิ่มอร่อยกับเมนูอาหารเลิศรสแกงป่าอาหารพื้นบ้านคั่วกลิ้งอาหารซีฟู้ดกุ้งหอยปูปลาสดๆจากทะเลมีพยาบาลคอยดูแลอย่างใกล้ชิดบริการห้องพักห้องธรรมดา VIP ร่วมประชุมสัมมนาในราคาที่ถูกที่สุดบ่อโพรีสอร์ทถนนอ้อมข่ายอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชบริหารงานโดยลุงยุทธชูใหม่บ่อโพรีสอร์ทบริการอ่อนหวานบริการประทับใจท่านตะโหลตามนักเศรษฐีกับพลบางทีหลงมีไปตู้กระมังจังมันตะลุงวันนี้เศรษฐีกำพลไม่ตายแต่ว่าไอ้ผู้ใหญ่จันตายหงไปแล้วคนหนึ่งไม่ได้ฆ่ามันวันนี้วันพรุ่งนี้ที่ลุงมาวันนี้เราจะต้องฆ่ามันได้สักวันหนึ่งได้เงินไหมได้กับได้เท่าไรอะเส้นหนึ่งกับได้ที่ใครเหรอเตียนิกกับแต่ยังไม่ถึงเส้นแล้วพาไปไหนที่อีกแล้วไอ้ดิกก็ไปเจอหยุ่มนึงแล้วให้มันไปเท่าไรอะ5,000กับทำไมที่ไม่ให้มันดีกันไอ้ดิกมันมีลูกหลายคนเหมือนกันน่ะสงสารมัน5,000กับพอได้ใจเลยเราปล้นเศรษฐีกำพลมาได้วันนี้เงินทองที่เราได้มาเราไม่ต้องการที่จะใช้จ่ายเพื่อเพียงส่วนตัวเราหรอกเราจะแจกจ่ายให้กับประชาชนในบ้านศรีปรามหรือบ้านมหาการครอบครัวที่ตกทุกข์ได้ยากสงสารก็ลุงพอได้เธอแจ้งมุ่งทองมาติหมายมั้ยจ้างมาตะลุงเราสงสารเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยากบางครอบครัวลุงเห็นหรือเปล่าว่าศาลจะตอกหม้อก็ไม่มีลูกจะต้องร้องกันทั้งเช้าทั้งเย็นเสียงปืนมันดังมากนะลุงนะเราหลบหลีกไปซะก่อนดีกว่าเดี๋ยวประชาชนก็จะแห่กันมาดูไม่ดีหรอกพ่อหมายเตือนอยู่นั่นนั้นเพราะพื้นมันดังจานในทางที่ดีลบลีกไปแต่ก่อนดีว่าถ้าปนันไปเลยกับไปลบลีกไปแต่ก่อนไปที่ลุงลบไปที่ก่อนดีกว่าไอ้ดิกเอ้ยไอ้ดิกเฮ้ยมันไปกันแล้วหรือเปล่าไอ้ดิกไปกันหมดแล้วมาช่วยกูด้วยแต่ดิกกูถูกยิงแล้วถูกกันไอ้ขาตะลุที่ว่าไอ้ดิกน่ะกล้องไม่ถูกตัวนะแต่อยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ในบ่อร้างเนี่ยดิโอ้ล่วงผบช่วยไว้นะทำไมล่วงผบน่าดูมาช่วยกูด้วยได้ดิเอาขึ้นมานะโอ้ยตากูตะลุแล้วไอ้ดินุ่มเลือดไหลถึงหนองเลยลูกมันต้องการที่จะฆ่ากูไอ้นี่ดิถูกเลยแล้วไปตั้งไงกูใหญ่จันล่ะใหญ่จันดับเครื่องรุ่นแล้วไอ้ใหญ่จันตายแล้วไอ้ดิถูกเลยมันถูกยิงเข้าไหนที่ตายแล้วอ่ะใหญ่จันใจหน่อยถูกยิงไม่น่าตายนะยิงถูกตายโดนหลูหน้าภาคนี่ตายแล้วมันไม่ใจน้อยหรอกไอ้ดิแค่นั้นก็อาจตายอยู่แล้วแล้วกับมึงมันไม่ฆ่าเลยไอ้ดิเนี่ยมีกล้าพ่อมใจกันพ่อหมออื่นให้มันนะมึงเอาวันกูให้มันจะแล้วให้จะแล้วให้มันทำไมไอ้ดิจะลงว่าพลื้รักสมบัติเพื่อนยอมตายลงไม่ให้มันตะปืนจอต่างหน้าต่างหลังอยู่นู้ไม่ให้นะกินเนื้อหมดตัวละกูสังหายก็ตายเงินจะต้องสูญไปตั้ง100,000 บาทกูก็ถูกยิงเต็มใจดีอันเพราะงั้นผมก็กลับจะบอกไปได้ห้องมันเขาก็กลับมาพันในจริงเขาได้ลาวทำปลีดไปปากนี้ก็วัดตีทุนแต่ในตายห้องมึงรู้จักหรือเปล่าไอ้ดิกว่าจนพวกนี้มันจนก๊กไหนอะแต่หรือไม่รู้จักอะพวกไหนไอ้ดิกเจ้าหนุ่ยเจ้าเด้งเจ้าไทยไอ้เสืออุทัยลูกไอ้ตาคอยใหญ่แก้วใช่ไหมใช่มันมาปล้นกูทำไมไอ้ดิกก็ไม่เอาขาติดกลับมันมั่งแน่แล้วกูติดค้างอะไรมันดูล่ะยังไม่รู้ตัวดีตัวว่างไปในหลวงนองไปปล้นผมมันแต่ถ้าไม่เด็กๆนุ๊ก
รู้ไหมอะแล้ววัวควายก้องลุงพลอยปลาแก้วผมมันตักตาได้ตัวหลักจับแล้วก้องเพื่อนอย่างตัวเดินป้อนต้นอย่างนั้นเด็กไปหลักมากินกับเหล้าด้วยเหล้าเตน่าเตต้วนลุงพลอยปลาแก้วตักตาได้ตัวโจมดแล้วไม่เพิ่นโกรธเรือแล้วมันจะรู้กับใครไอ้เด็กอ๋อความลับมามีในโลกไม่จำเกินมาคนเดียวมันมีปักพวกเหมือนกันมันกล้ามาทำกับกูแบบนี้ไงเด็กเด็กในอยู่มันไม่กลัวกับคนใหญ่ท่านไม่ต้องตกใจเด้อคณีเตตี้กำพลจะไม่แต่ก่อนตัวเห็นไหมว่าในบ้านที่ปรามบ้านมากันไก่มันตัวแย้มแต่กันเด็กในอยู่มันไม่กลัวอย่าปักย่อยยิงม่อมจูดไปเพ่นี่คนไงอยู่ย่อยได้นะอยู่ย่อยโดยความดีกันย่อยโดยอิทธิพลเราใช่นะเราไงนี่มันยังตั้งตัวไปแล้วตั้งว่าไงดิว่าถ้าตัวอยากก็ยังรีบกินเนี่ยทำไมมันนี่กล้าตัวตายมันยังจะกล้ากูอีกดูไงมันจะกล้ากูทำไมอีกไงเด็กมันปล้นกูแล้วมันว่าวายไม่ได้ตัวอุบาทนักเป็นดินถ้าขึ้นเลี้ยงตัววายมันว่าประชาชนในบ้านที่พรามบ้านมหาการนี่จะต้องเดือดร้อนมากว่านี้ถ้าตัวตายเป็นดินนี้ทุ่งไม่มาตะขืบกูไปทำอะไรกับประชาชนเลยดิมันบอกว่าตัวเป็นเทพที่น่าเลือดยังเงินยังต้องออกให้ประชาชนยืมและคิดดอกแพงจนเกินควรแต่พ้นทุกตายที่ทำกินประชาชนตัวจอมดมันต้องการที่ยิงตัวให้ตายแล้วเทดินทำกินของประชาชนกลับคืนนี่มันกันถ้าตัวตายที่หน้าจ้าอะไรที่ตัวจอจะนี่เอากลับกันนี่มึงแจ้งกูอะไรดิไม่แจ้งถ้าตัวตายนี่แต่ตายแม่นะบอกกันจริงๆฉันเจอแล้วว่ามันโตจริงหรือดนจริงขณะในเตียงยัดแม่ต้าวงเวงเลยยังยิงปืนร้อยเลยลูกโดดไปของมันว้าวไปปืนตีบใหญ่หนังยกขึ้นยิงเงินจนกินเลยจริงจังตัวเตรียมตัวตายแต่อยากได้ก็กินนะจะกินได้มั้งใช่ไปซื้อมากินก่อนตายพุงหัวเอานักด้วยนักตองมันยังจะกล้ากูอีกมึงบอกมาโดนลูกชายกูให้กลับมันนั่นไอ้ดินี่นำกูตรงโรงพยาบาลกูเจ็บบาดแผลเต็มตนแล้วโดนไฟมาดิมึงดูดิแต่ไอ้เสือไตก็ไม่อีกหรือเปล่าวะไม่บอกชนกันพลอนเร็ววันนี้มาแล้วไปไอ้ดิตำรวจก็ว่าโอ้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำไมที่เพิ่งมาล่ะแล้วมันก็ยิงกันเดี๋ยวมาได้ยืนนายก็ปัญญาอีท้ายนะลูกทุ่นมาจำเวรถทนดีละนายก็เพื่อกันตรงก็ไปลำเก้าตั้งปีนะแต่ฉันน่าจริงเรื่องนายถึงมั่งก็ปลนนี่มั่งก็รบมั่งก็ยิงกันไม่มีมาปืดแต่พอเยียบเตี้ยงนะเดี๋ยวกลุบมัวจนแรงนะผมไม่โดนแรงกับนายตอนนี้ที่ตำรวจผมอยู่นี่กับผู้หมวดเศรษฐีใครยิงปืนเล่นในตอนกลางวันนะเศรษฐีไม่ไหวบ้านสีพรามบ้านหมาการป่าเถื่อนชัดๆไม่แต่ตอนกลางวันก็ยังยิงปืนเล่นได้ทำให้เจ้าหน้าที่ปล่อยปวดหัวไปด้วยใครยิงปืนเล่นนะท่านเศรษฐีบอกเราเดี๋ยวนี้เศรษฐีไม่หรอกครับท่านผู้หมวดไม่มีใครยิงปืนเล่นหรอกโจรมันปล้นผมถูกยิงผู้หมวดดูกาทะลุแล้วเศรษฐีถูกยิงจริงๆโจรปล้นเศรษฐีครับท่านผู้หมวดแล้วก็ฆ่าผู้ใหญ่จันทร์ทหารของผมตายไปอีกคนแล้วฆ่าผู้ใหญ่จันทร์ตายอีกแล้วใช่และยังปาดทรัพย์สินเงินทองของผมไปมากปาดเถื่อนชัดๆไม่แต่ในตอนกลางวันมันยังปล้นกันได้รู้อยู่แล้วว่าหมวดพิชัยนะปราบโจรผู้ร้ายอยู่ในบ้านมหาการมันท้าทายเรานี่หมู่เศรษฐีบอกเราตามตรงว่าโจรที่เป็นเศรษฐีน่ะโจรพวกนี้โจรพวกไหนมองติเศรษฐีพูดกันยากด้วยกับท่านผู้หมวดโจรที่มาปล้นผมไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกคือเสือนุ้ยเสือแดงและก็เสืออุทัยน้องชายของท่านผู้หมวดนั่นแหละอุทัยน้องชายของเราใจได้กับท่านผู้หมวดเศรษฐีจำไม่ผิดหรอกไม่เชื่อถามในดิกนี่เป็นความจริงไม่ได้ดิกจริงผมเพราะกรณีไปอย่างเล่นกับผมแล้วในอย่างจังผมไว้แล้วว่าถ้าเคยตามมาจนได้มาปล้นให้บอกกันว่าเสื้อนุ้ยเสื้อสิงเสื้อไทยผู้ปล้นไอ้น้องชายของเราพี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจพี่เป็นผู้ที่รักษากฎหมายแต่แกจะต้องทำลายกฎหมายที่พี่กำลังรักษาอยู่พี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบโจรผู้ร้ายอยู่ในบ้านมหาการแต่แกจะต้องเป็นเถื่อเป็นโจรมาปล้นในบ้านมหาการเพื่อจะเหยียบหน้าเหยียบตาพี่หมูเตรียมตัวก็ให้พร้อม
ติดตามเสืออุทัยไปอย่าคิดว่าเสืออุทัยน่ะเป็นน้องชายของฉันเมื่อมันเป็นเสือเป็นโจรมันจะต้องเป็นศัตรูกับเราฉันจะจับเสืออุทัยด้วยน้ำมือของฉันเองจับเป็นไม่ได้เราจะต้องจับตายลานบอลเศรษฐีฉันจะจับเสืออุทัยด้วยน้ำมือของฉันเองขอบคุณมากที่รับการผู้หมวดครั้งนี้ไอ้เสือไทยมันต้องตายโหงเดียวดิหมวดพิจัยก็ตามไปแล้วไม่รู้ตามไปจับว่าตามไปปันอื่นกันเลยคิดเลยไอ้นี่ตาน้องเบาเป็นเสื้อเป็นโจรน้องเบาผู้ปล้นเลยพี่เบาเป็นตำรวจพี่เบาตามมันคิดได้มาแต่หมวดพิจัยก็ไม่ทำอย่างนั้นดูไม่ดิใครๆก็รู้ว่าหมวดพิจัยก็ทำงานจริงจังต่อหน้าที่เขาไม่เข้าขวักเข้าควายกับพรรคพวกของตนหรอกเฉพาะคนผิดก็จับทั้งนั้นไอ้นั่นเราคิดกันแล้วแต่ใครคิดผิดคิดถูกมึงสั่งให้มันนนนี่กลับมาบ้านเร็วๆหน่อยดิได้นำกูส่งโรงพยาบาลแบกกูขึ้นบ้านแต่กูเจ็บเต็มทนแล้วตำรวจแบกรถตัวนี้ไอ้เต้าคล้อมาเต้าเอาโอ้ยเจ็บเต็มทนแน่ดิเลยละมวดปีใจตอนเสียใจรีบติดตามสนองใจปีใจตอนเสียใจรีบติดตามน้องชายป่าไก่เสื้อเปล่าติดตามมาสร้างแกนใจเปล่าใจจะทำตาดาอยากจะเข้าจะกาสมใจซื้อปลามตามมาให้ป่าพบไม่ว่ามันจะเลี้ยงลอบยับอยู่ที่นั่นมุกแนวแต้วทางนะว่างใส่ติดตามเสื้ออุทัยก็ในดงจับถึงบ้านของตาและยายวันนี้ที่บ้านสีพรามนายกรกำลังแก้วผู้ปัญญาก็นั่งปรึกษากันแล้วก็ได้ทราบข่าวว่าที่ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องลูกชายได้ไปทำการปลุกปล้นพวกของผู้ใหญ่จันทร์และนายทัพโคนายตำบลในเมื่อวันตอนเช้านี้คนนี้มีประชาชนบ้านใกล้เรือนเคียงมากระซิบบอกตาและยายว่าเสืออุทัยลูกชายของเขานำพวกไปปล้นบ้านเศรษฐีกำพลยิงเศรษฐีขาตะลุแล้วก็ฆ่าผู้ใหญ่จันทร์ถึงตายและกวาดทรัพย์สินเงินทองเข้ามามากเมื่อได้ทราบข่าวอย่างนี้พ่อแม่ทุกคนย่อมจะมีความทุกข์เป็นธรรมดามารู้ข่าวว่าลูกไปสร้างความชั่วตาคอยและยายแก้วเลยมานั่งปรึกษาด้วยกันว่าจะทำอย่างไรดีเมื่อลูกชายกลับกลายมาเป็นเสือเป็นโจรกันแล้วตานี่มันร้องเต้าไม่ไงเจ้านังศึกษานี่กะนางก้าวเรารู้กับผู้เหล่านี่พอจะก้าวกันได้เรื่องผู้ใหญ่จันตายนั้นแน่นอนไอ้อุทัยจับใจไปตันกาในกำพลตู้ก้าวกามาประงอนมันคงลาพระพ้นตนแน่นอนดุจสั่งซ้ำเตือนไว้
รู้ตัวลูกเราปิดติดตารางและน้องมีทางลุดใจกันสุดทางคดีที่ทำชั่วร้านของโปรดโทษรับรับมาตัวการทำชั่วที่มันทำเพราะจำใจนิสัยพอต่อติดเสียแล้วมึงนุยไม่รู้จะติดประชาชนก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปทั่วแล้ววางอุตัยนี่นำปักพวกไปเดี๋ยวปล้นจนแต่ตำบานมหาการปล้นในปักพวกผู้ใหญ่จันในปักพวกเตตี้กำพลแต่เรื่องมันไม่นักมันเอกแต่เจ้าตอนเช้านี้ประชาชนก็มาบอกเราวางอุตัยได้นำปักพวกไปปล้นบ้านเตตี้กำพลและในตอนกลางวันเสียด้วยยิงเตตี้กำพลฆ่าทะลุและก็ฆ่าผู้ใหญ่จันตายและก็ยังกวาดทรัพย์สินเดินทองของเขามาทีเดียวและไตรเตโลกเอาประพฤติตัวปนีละพอมันยุคนี้สมัยนี้พอมันก็ต้องการที่จะปราบปรามพวกโจรรายพวกไฟสังคมพวกที่เป็นเสื้อน้ำของแผ่นดินแต่ลูกก็เรามาฝึกหัดเป็นเสื้อเป็นโจรกันในยุคนี้ว่าพลื้ละพอมันนี้มันติดควายไหนละพอมันถ้าว่าควายจานไม่เคยเหมือปนีสักคนนะปักพวกจานไม่เคยเป็นเสื้อเป็นโจรนี่ก็กูแน่นอนไม่ได้มันเนอะแต่อุทัยนี่กูโรดีว่ามันใจร้อนว่าพวกเรามาร้อนว่าผมมันจะลาวไอ้เจ้าที่กำพลทำกับกูเท่าไรแล้วกูไม่เคยปรีปากพูดกับโลกกูโรดีว่าโลกนี่กีกลานิยนมันเน้นติดร่างถ้ากูเป็นผู้ที่ย้อนป่านนี้ไอ้เจ้าที่กำพลมันต้องตายโอ้ไงเต็มต้องกล้าได้แล้วแต่มึงดูไหมว่าไอ้เจ้าที่กำพลนี่มันเบียดเบียนกูมาสักเท่าไรย้อนได้แค่มาปล้นกูวัวควายกูสักเต่าได้แต่ที่กำพลใจเด็กมาหลักมดเตะหน้าเตะต้วนกูก็สักเต่าได้หลายแต่ที่กำพลมันจ้อจ้าแต่กูก็ไม่แน่งปิดไปเป็นความลับเรื่องนี้ไอ้อุทัยมันต้องดูกับเด่นนุยเด่นเองเด่นนุยเด่นเองต้องบอกความจริงทำไมอันมันไม่ชวนกันไปปล้นแต่ที่กำพลแน่นอนมันได้ก้องปกติก็ไม่ยิงไอ้แต่ที่กำพลในตายโอ้กันนั่นพอมันพูดปนนั้นพอมันพูดปนนั้นเมื่อพอมันย้อนโลกเลยนั้นพอมันนับตื้อโลกเลยนั้นกูตื้อเลยมันโลกกูนี่ไม่ตื้อเพื่อมาไปทำก็เลยมันจำเป็นจะต้องตื้อนี่กูแต่อย่างเงินมันเผื่อนตัวอย่างมันแต่ก้อนมึงรู้ไหมว่ากูต้องต่อสู้กับดีมันแล้วตู้วิธีไหนอะพอมันมาไปปล้นก็จริงไปฆ่าก็จริงตู้วิธีไหนอะตู้กับพยาการตู้กับประธานตัวป้วนนั่นแหละเรื่องไม่พอควงกันลุยเรื่องยกกันลุยไปก็อย่างเงินแต่อย่างเดียวแต่นี่กูเตี้ยใจว่ากูไม่ยนนี่โลกกูจะติดร่างก็ติดกับว่ากูจนมันแต่จริงมันไปทำในครั้งนี้เพื่อจะแก้แค้นให้กับผมนัวมากกันแล้วนู้ตะไว้มันเลยพอมันมากกันแล้วยัดแม่โมจริงแล้วเด่นเท่งแบกปืนยาวกันเลยพอไอ้พวกนี้มือกันจานแล้วขึ้นมาบนบ้านแล้วลูกไอ้อุทัยขึ้นมาตลกแล้วเด่นด้วยเด่นเท่งกันปืนอย่าพาขึ้นมากูไม่ชอบกับปืนนะปิ้งมาเก็บคนกล้วยเก็บหน้าใดตรงนั้นเลยอย่าเดี๋ยวพาขึ้นมาบนรถกูขึ้นมาตลกไอ้อุทัยวัดดีก็พ่อวัดดีเลยลูกวัดดีก็แม่วัดดีตลกนายเด็กเด็กหรือไม่ขึ้นมาทำหลับรออยู่ท้ายอ่ะนั่นเองวัดดีลุงคอยปากแกวัดดีเล่นหนังตั้งวัดดีลุงคอยปากแกวัดดีเล่นนี่ว่ากันเพื่อนลูกไอ้อุทัยเหรอตามที่ประชาชนก็พูดกันเจ้าเลยลูกว่าแต่เจ้าทุกไปปล้นในเจ้าที่กำพลจริงไหมลูกฮะยิงเจ้าที่กำพลฆ่าตาลูและฆ่าผู้ใหญ่จันทร์ถึงตายจะไปทำก็จริงไหมลูกไอ้อุทัยไม่บอกตีลูกจะไปทำก็จริงเลยลูกไอ้อุทัยถ้าไปทำก็จริงลูกก็รับกับพ่อและบอกกับแม่เถอะกับพ่อแม่นี่ลูกอย่าปิดบังจะไปทำก็จริงไหมอะลูกพ่อครับแม่ครับผมจะบอกพ่อเลยบอกแม่ตามตรงว่าเมื่อตอนเช้านี่ผมได้นำพวกไปปล้นบ้านเศรษฐีกำพลจริงครับพ่อและยิงเศรษฐีกำพลขาทะลุจริงฆ่าผู้ใหญ่จันทร์ถึงตายจริงครับพ่อแล้วนั่นกระทุ้ไปทำบาปแต่ใครไม่กล้าเศรษฐีกำพลได้ตายกันล่ะลูกฮะยังพอบอกคนนี้พอได้เล่นกันสักทีกูแต่แกเที่ยวไม่กล้าโตขึ้นมาตาแกดังพวกแกว่าใช่ไหมจริงๆเศรษฐีกำพลได้ตายกันยันแม่มันอีกกลับไปสักทีกันเถอะวะ
กูแต่แรกนึกว่าแค่ดังมันกันถึงตะลงตาคอยนี่ก็ก้าวกันเหมือนกันสู้ทำแบบนี้ลูกก็ไกลๆก็ว่าตีหูไอ้ผลลักนะกันนี่หูแบบที่กำพลมึงอย่าลืมนะลูกว่าเป็นหูที่มีพิษทีนี้น้องเจ้ากับมึงอีดวงแก้มอยู่ไกลที่กำพลอยู่วะมึงไปทำแบบนี้ถ้ามันทำไม่ดีไม่ได้กับน้องเจ้ามันจะตีมึงว่าเพื่อลูกไอ้อุทัยให้มันทำกับน้องกับผมเลยกับพ่อเศรษฐีกำพลทำอะไรน้องสาวของผมแล้วผมจะฆ่าสักกี่หมดทุกคนนะพ่อนะพวกเศรษฐีกำพลไอ้เรื่องฆ่าเรื่องแกงมันได้เลยลูกเคยก็ทำกันได้แต่ลูกอย่าลืมว่าบ้านเมืองยุคนี้ถ้าไม่นี้หรือว่ายุคนี้ถ้าไม่ไหนก็ไม่ว่ามันจะต้องมีคือมีแปรฆ่าคนตายนี่เจ้าหน้าที่ต้องการตัวนี่มึงรู้ไหมอะลูกว่าเจ้าหน้าที่กำลังติดตามตู้อยู่ทุกวันเวลาและเจ้าหน้าที่ต้องการโยกตัวตู้อยู่แล้วนี่ลูกนู่แหม่มึงอีบ้าไปแล้วนู่ลูกฮะทำปนิมไม่ถูกลูกกูรู้ว่าประชาชนในบ้านที่พรำบ้านมาอาการในรักว่วงตู้มาเราตู้ปลนในพวกนั้นเลยมาแจกแจงกับประชาชนคนยากคนจนตู้ช่วยเลือกเพื่อนมนุษย์ติดตกทุกข์ได้ยากตู้สร้างความดีกับเพื่อนมนุษย์จริงเลยลูกแต่ตู้อย่าลืมว่าเมื่อตู้เป็นเสื้อเป็นโจรนั่นลูกเจ้าหน้าที่ก็ต้องการตัวกฎหมายบ้านเมืองเขาไม่ยอมนี่คุยป้าพอตู้ออกตัวนี่ลูกว่าเพื่อนลูกไอ้บุตรฮะวายไล่เรื่องนักเลงลูกก็ตู้ไม่ทันพ่อครับผมจะออกตัวเดี๋ยวนี้ไม่ได้หรอกครับพ่อถอยอะลูกพ่อคิดดูตั้งดีเถอะถ้าหากว่าพวกผมออกตัวเดี๋ยวนี้น้องสาวของผมก็อยู่กับเศรษฐีกำพลถ้าจำเป็นว่าผมติดคุกติดตารางครับพ่อมันคงจะทำไม่ดีไม่ได้ต่อน้องสาวของผมแล้วทีนี้ใครจะได้ช่วยเหลือน้องหรือครับพ่อผมจะออกไม่ได้หรอกคอยดูเหตุการณ์ไปก่อนสิว่าเศรษฐีกำพลมันจะจัดการกับพวกเราวิธีไหนกัตปนันทูลีกออกจากบ้านที่พรำบ้านมากันจั่วกล่าวสรุปทูอยู่ในนี้ไม่ได้ถ้าครูขึ้นอยู่แค่นี้ทูจะต้องทุกจับลบลีกไปแต่ก่อนลูกให้บ้านเมืองมันสงบเลยจึงจะกลับมาลูกใครอะลูกเคยมาดูลูกเล่ดีที่ลูกผอมตาวงเวงเล่ไม่กระจับเลยโอ้พ่อพี่ใจก็มานะพ่อนะให้พี่ใจพี่บ้ามึงก็ลูกใจกับพ่ออย่าที่แม่มาไปบ้านนะนู่นจะเป็นนายรอยไม่เคยกลับมาบ้านพี่วันนี้นึกไล่ขึ้นมาแล้วพ่อครับในทางที่ดีผมหลีกไปที่ก่อนไม่ดีเลยกับพ่อซอยอย่าลูกพี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นี่ผมเป็นเสือเป็นโจรเจอกันมันไม่ดีหรอกครับพ่อให้มันมาทำไรต่อหน้ามึงเลยที่ต่อหน้ากูเลยที่ลูกมันนี่เป็นนายรอยนะฟันเรากูไม่ว่าแต่มึงอย่าลืมบอกกูนี่เป็นผอตู้ตั้งสองคนไล่ที่ว่าผอพี่ช่วยได้ไหมปืนในกูตีนู่นที่คนรวยไปเร็วนายมาเนี่ยไปเอาเปลือกเต็งหัวนายมาตึ้งมัดเลวจิบไม้เลยเต็งนายลมเราไว้แล้วหนังเฉยๆกันอย่าจะตกตะการทำใจดีตัวเตื้ออย่าทำพิรุษนายมีจับติดหนังลอยหน้าลอยตาเหมือนกูอย่าหนังไอ้กลมโอ้แล้วกันช่งกูอยู่ปันนี้กูตำรื้อเลยไม่กูกลมนี่จะว่ากันยังไงหรือครับพ่อพ่อจะถามพ่อว่าพ่อจะว่ากันยังไงใช่ยะลูกตามที่ประชาชนก็พูดว่าเมื่อตอนเช้านี่เองไอ้อุทัยได้นำพวกไปปล้นบ้านเศรษฐีกำพลยิงเศรษฐีขาทะลุแล้วก็ฆ่าผู้ใหญ่จันทร์ถึงตายแล้วก็กวาดทรัพย์สินเงินทองก็เข้ามามากทีนี้พ่อจะว่ายังไงนะพ่อนะคนเขาพูดกันปันนั้นนะลูกแต่เมื่ออุทัยว่ามันไม่ได้ไปทำคนละโลพ่ออย่าไปเข้าด้วยกับมันสิครับพ่อไม่ไปทำยังไงประชาชนก็วิพากษ์วิจารณ์ทั่วแล้วนักกระตามนองเล่เลยตาลูกว่าน้องไปทำก็จริงหรือไม่เราปีกันน้องกันลูกถ้าหากว่าน้องไปทำก็จริงเราจะเอาวิธีไหนช่วยเหลือน้องให้ปลอดภัยล่ะลูกตามน้องเล่เราปรึกษากันเลยลูกท่านเลยตามน้องเล่เลยปรึกษากันน้องเล่ตาลูกได้ย้ำแล้วก็บัดทบแต่สิ้นดีรักกันเร็วพี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจพี่เป็นผู้ที่รักษากฎหมายแต่แกจะต้องทำลายกฎหมายที่พี่กำลังรักษาอยู่พี่ปราบโจรผู้ร้ายอยู่ในบ้านมหาการแต่พวกแกจะต้องเป็นเสือเป็นโจรเหยียบหน้าเหยียบตาพี่
ตัวจริงหรือเปล่าตอบสิพี่คิดดูให้ดีนะพี่นะเศรษฐีกำพลเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มีสมัครพรรคพวกมากก็มีมือปืนทั้งหน้าและทั้งหลังไปไหนมาไหนมือปืนจะต้องล้อมก็อยู่เสมอทีนี้เด็กน้อยๆไม่อย่างผมนี่จะกล้าไปปล้นกันเลยครับพี่ไม่กล้าไปปล้นตอบมาอีกทีที่ว่าไปปล้นกันหรือเปล่าผมไม่ได้ไปปล้นนะพี่นะไม่ไปปล้นท่านมึงเมามามั่งนะลูกไอ้พี่ใจมึงเมาเมื่อโลกไม่หรอกครับพ่อผมไม่ได้เมาหรอกผมดื่มมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองและถ้าพูดกันให้ดีเพื่อลูกนะปีกันน้องคันเด็ดตั้งลงไม้ลงมือแต่แลกเงินกับน้องให้ดีๆเพื่อลูกจะต้องไปเตะไปจับไปต่อยกันนึกผมเกลียดขี้หน้ามันก็พ่อพี่น่ะเป็นพี่ผมนะแต่ผมได้ตบผมได้แล้วก็ต่อยผมได้แต่ถ้าคนอื่นมาทำกับพี่อย่างนี้ทำกับผมอย่างนี้ปืนที่เอวของผมจะยิงซะทันทีมึงสู้กูแสวไทยมึงลองสู้พี่ก็มึงสักทีเถอะเอาสิสู้สิพี่ท้าทายให้ผมสู้เหรอถ้าพี่ท้าทายผมสู้ก็ได้ถ้าพี่ต้องการจะให้ผมสู้พี่ลงมาตบผมอีกทีสิดูสิว่าอุทัยมันจะสู้หรือไม่สู้ถ้างั้นกูจะตบมึงไงมึงสู้กูเดี๋ยวนี้อุทัยนั่นสายอย่าลูกปล่อยสิพ่อมันตาผมปล่อยมาพ่อปล่อยมาปล่อยมาว่าเขากระโจกกันเร็วปล่อยมายิ่งลงเครื่องร่างกันเลยพี่ทุกไม้คนนี้รบกันจะเร็วลูกนะไม้คนนี้กล้ากันจะเร็วลูกเองกล้ากันเองผมเกลียดหน้ามันพ่อมันตาตายผมมึงแรงกันแน่พี่ใจมาตึ้งนองไล่กับมึงมั่งอะลูกนองตัวว่าไรมึงตีบนองมั่งตบนองมั่งหัวนองไม่พูดสักคำแล้วมึงอย่างตาตายไอ้นองสู้มึงเหล่าปีกันนองกันนี่ลูกตาปรึกษาพูดจากันได้ดีมันเพื่อลูกเองจำเป็นจะต้องจับพื้นก็ไปกันฮะผมเกลียดหน้ามันซะพ่อเสียเวลาพูดกับเด็กเลวอย่างนี้ผมอยากจะฆ่ามันในตายที่ดีกว่ามันเหยียบหน้าเหยียบตาผมการงานไม่ทำมันจะต้องไปปล้นเขากินแบบนี้เลยจะใช้ได้หรือซะพ่อมึงอย่าพูดปนนั้นแต่พี่ใจบาดหัวใจผมมึงตันทีลูกมึงพูดไว้อุทัยในเกียรติการต่อการงานจะต้องเป็นเสื้อเป็นโจรไปปล้นเขากินมึงพูดแบบนี้แตกๆกับมึงง่าวกับกูนี่ยอดแน่อุทัยไปเป็นเสื้อเป็นโจรและปล้นมาเลี้ยงกูปนนั้นเลยลูกไม่ลูกทองแต่สักบาทแต่มันเป็นเสื้อเป็นโจรกูไม่เคยข้อมันใจเอามาให้กับกูไม่ใจมึงคิดไปแต่กันว่าพอกับมึงยังไม่ใจอุบาทก็น้องมึงเป็นเสื้อเป็นโจรกูรู้ว่ามันเป็นด้วยความแค้นเพราะมันรู้ประวัติการที่เป็นมาแต่ก่อนไม่ใช่มันเป็นโจรขึ้นมาโดยสันดานมึงอย่ามาดูตู้ให้มาแรงลูกมึงเอาอำนาจเอาดาวมาด้วยบ้ามาคู่มาขับน้องมึงลูกมึงอย่าแรงไงนักแรงไงพี่ใจถึงมึงเป็นเจ้าเป็นนายกันที่กูพร้อมมึงแล้วไอ้อุทัยหัวน้องมึงมาพูดแบบนี้ดูตู้กันจัดๆมึงจะต้องเข้าใจว่าไอ้อุทัยในเกียรติการต่อการต้องไปปล้นเขากินมึงรอไหมอะลูกว่ากูกับแม่มึงทำงานไม่รอสักกี่ปีแล้วควักปากกินอยู่กับใครคือไอ้อุทัยข้าวแกยังมาน้องใครทำนายกูกินแล้วลูกนอกจากไอ้อุทัยนี่มึงรอไหมว่าถ้าไม่อุทัยคนเดียวป่านนี้พอกับแม่มึงจะต้องตายโอ้งลงไปแล้วตายด้วยความอดอยากมึงจะเป็นเจ้าปันนายมึงเคยชกมาผมมึงใจสักบาทหนึ่งไงหยัดแม่อ๋อนี่โลกเลยกูตั้งใจพึงปางอาศัยมึงอย่ามาพูดปนนี้นะลูกบาดหัวใจพร้อมไม่จริงๆลูกพี่น้องก็เพื่อนก็เพื่อนลูกไอ้พี่ใจพี่น้องเพื่อนก็เป็นเจ้าเป็นนายก็คิดจะช่วยเหลือพรรคพวกนี่กูไม่ใช่จะทวงหนี้บุญคุณกูมัดเนื้อมัดตัวเตะหน้าเตะต้นกูสักต่อได้กูยอมค่ายมัดเพื่อจะต้องเสียมึงศึกษาเราเรียนเพื่อต้องการจะให้ลูกเป็นดิบเป็นดีให้เป็นเจ้าเป็นนายเพราะกูตั้งใจวางให้พรรคพวกพี่น้องพึงปากอาศัยพี่น้องเพื่อนก็เพื่อก็เป็นเจ้าเป็นนายพรรคพวกโต๊ะเรื่องพอดีพอไรก็วิ่งเต้นช่วยเหลือกันลุดก็รักขนารักพรรคพวกยิ่งกลางวันก็ยังทำให้เป็นกลางคืนได้แต่นี่มึงพอได้เป็นเจ้าเป็นนายรู้ว่าน้องเป็นเสื้อเป็นจนไม่ใช่มึงคิดที่ช่วยที่มึงคิดที่มาจับเองเลยวะลูกนี่จะเป็นว่าพอมึงโกรธใครกูตีว่าใครก็ตักแกล้งคนเดิมนั่นตักจับพอมึงแล้วพี่ใจมึงจับเองเลยกับพอมึงกันนี่ไม่ว่า
แต่ใครก็พ่อผิดกฎหมายแล้วพ่อจะจับทั้งนั้นจะพี่แมมแจงคุ้มแต่ลูกเล็กปนีพอพ่ออย่าพูดนะพ่อนะเหนื่อยปากเสียเปล่าๆพี่ก็รักษาหน้าที่กับพ่อใช่กูรักษาหน้าที่กูเป็นเจ้าหน้าที่จะต้องรักษากฎหมายและจะต้องปฏิบัติตามหน้าที่ทุกอย่างพี่ของเรานะเก่งมากปฏิบัติหน้าที่ได้เก่งและพี่ก้าวด้วยฝ่ายโจทย์ซะจนเกินไปเรื่องไม่ทันถึงโรงถึงศาลเมื่อโจทย์บอกเล่าพี่ต้องการจะมาจับโจรแล้วพี่ปฏิบัติหน้าที่ได้เก่งพี่ทรงต่อหน้าที่มากทำงานแบบพี่ดีมากสิครับพี่เจ้าหน้าที่ทุกๆคนถ้าหากว่าปฏิบัติหน้าที่มันอย่างพี่บ้านเมืองของเราคงจะสงบสุขบ้านเมืองของเราคงจะไม่มีเสือมีโจรประชาชนอยู่กันอย่างร่มเย็นเต็มสุขแต่เจ้าหน้าที่อย่างนี้ผมคิดว่าทำหมาหลอกเนื้อมากกว่ายึดแต่อุทัยผมไม่ยึดใครต้องการจะจับเราก็ได้แต่จะต้องไปทำให้เป็นรูปคดีมาซะก่อนเฉพาะวันนี้เสืออุทัยไม่จับถ้าใครต้องการจะจับก็ตามมาจับสิไปตรงนู้นลงได้ใครจับเราตามมาพ่อมันยิงตาผมอีกแล้วพ่ออย่าที่แม่ไม่เสียงแล้วกันเปรตประนั้นเลยโอ้ยพวกนี้มันสร้างความเดือดร้อนให้กับกูจริงบ่ดิไอ้นี่โมโหอยู่เลยไอ้เปรตนู่นไปตึ้งหน้าได้ช่วยปืนยิงตากันทันทีกำกันยากไว้มนุษย์นี้เชื่อแล้วไอ้พวกนี้มันสู้จริงทุกคนแม้แต่ต่อหน้าเจ้าหน้าที่มันยังยิงปืนขู่ได้ผมคิดว่ากลับดีกว่าครับท่านผู้หมวดเชื่อผมเถอะกลับดีกว่าครับท่านเราเพียง2 คนแค่นี้จับมันไม่ได้หรอกแต่เราจะจับมันรวบรวมกำลังให้มากกว่านี้สักหน่อยกลับไปโรงพักพามาจาก100 คนมัน3 คนจะต้องตายเราแง่แต่วันนี้อย่าตามไปเลยมันมีอาวุธพร้อมนี่ครับท่านผู้หมวดกลับดีกว่าครับท่านพ่อวันนี้ผมจับเสืออุทัยไม่ได้แต่พ่ออย่าลืมนะพ่อจะกลับไปโรงพักรวบรวมกำลังให้มากกว่านี้สักหน่อยแล้วพ่อจะจับเสืออุทัยทั้ง1 ของผมเองลาก่อนพ่อคุมรอนี้มันปวดร้อนเลยไอ้ลูกคนนี้กูเลยทำต้องเตี้ยทุกท่านเราเรียนว่านั้นจักช่วยปักพวกพี่น้องเพื่อนก็วิ่งเต้นช่วยเลือกกันไปให้เป็นเจ้าเป็นนายแต่นี่โลกเราอยากแม้มปรู้ว่าน้องเป็นเสื้อเป็นจนตำตายมาจับไปจำกิริช่วยที่น่าเจ๋งตุ้มเด็กกันในลูกปนีปฏิไม่ได้ผมมันเนอะปากของพ่อแม่อย่าพึ่งหลันไปเป็นอันคาดมันอันตรายเลยผมมันร้อนนี้มันร้อนก็กลับไปนอนได้เลยผมมันเอิ้งปากกูกลับไปนอนได้ร้อนแล้วตีดีมันนะมาแต่ผมมันไปนอนได้แต่ผมมัน